สวัสดีครับวันนี้ครับรับจ้างถอนมันครับมาดูพี่กับน้องครับนี่กองคันนี้ครับนี่คันนี้น้องชายเขานี่นี่อันนี้เป็นพี่ชายเขานี่ท่อเหมือนกันครับนี่สั่งจากของบ้านตะเคียนครับนี่ท่อยาวครับโอ้เอาคราวจีบนเรือเรือจอนี่เขาเก็บก่อนครับผมนี่ถ่ายก่อนนะถนนขึ้นไม่ได้ดิสูงแล้วภาพแตกกันđây là rồi nhớเข้ามาเยอะครับผมก็มารับจ้างกับเขาเหมือนกันครับนี่ก็เลยได้โอกาสถ่ายให้ชมนะครับเจ้าของคนเสื้อดำครับเจ้าของไร่ปีที่แล้วตรงนี้เขาปีที่แล้วได้เท่าไรครับเจ้าของสวนครับไร่นี้เอาให้15,000พอครับมันแค่5 เดือนเองอย่าไปเอาเยอะ2 ไร่นะครับตรงนี้เมื่อวานได้ไปแล้วครับ11,000อันนี้ก็เหลือประมาณน่าจะ2 งานแล้วเสร็จตรงนี้จะไปต่ออีกเขามีอีกไร่หนึ่งครับข้างในครับแล้วตอนเย็นไปกินไก่
อุ้ยน่ะมันเตาตายดูกันมันก็ดูจับแม่